าหลีเหนือแห่งยุโรปโคจาได้สั่งสร้างบังเกอร์ถึง 750,000 แห่งทั่วประเทศเวลาที่เขาฆ่าใครทิ้งไปแล้วนะคะเขาก็จะล้มคนคนนั้นจากประวัติศาสตร์นะคะเดี๋ยวลองเข้าไปดูมันประหลาดมากเลยค่ะ จากอุโมงค์รบนะคะ Oh so darkเราเดินทางมาถึงประเทศที่ถูกขนานนามว่าเป็นเกาหลีเหนือแห่งยุโรปเพราะผู้นำที่ชื่อว่าเอนเวอร์โฮจาหนึ่งในผู้นำที่โหดร้ายที่สุดในโลกแต่คนไม่ค่อยรู้จักค่ะตลอดเวลาการปกครองกว่า 45 ปีของเขาในประเทศนี้เขาสั่งปิดประเทศตัวเองห้ามประชาชนนับถือศาสนาใดๆทั้งสิ้นและเขาก็ปกครองประเทศด้วยความหวาดระแวงถึงขนาดที่ว่าเขาสั่งสังหารคนสนิทแทบทุกคนและตั้งหน่วยสอดแนมขึ้นมาเพื่อสอดแนมประชาชนของตัวเองเขายังทุ่มงบมหาศาลเพื่อสร้างบังเกอร์กว่า 750,000 แห่งทั่วประเทศเพื่อป้องกันตัวเองจากศัตรูที่ไม่มีอยู่จริงจนทำให้หลักการปกครองเขาประเทศนี้กลายเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดอันดับ 3 ของโลกและที่นี่ก็คือประเทศอัลเบเนียค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะเดินทางไปสำรวจบังเกอร์ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ทั่วประเทศตั้งแต่เมืองหลวงอย่างกรุงทิรานาตามชายหาดบนภูเขาที่หลายแห่งวันนี้ถูกเปลี่ยนเป็นบ้านร้านอาหารพิพิธภัณฑ์แล้วก็หลายแห่งที่ถูกทิ้งร้างเป็นเครื่องเตือนความทรงจำของวันที่แสนโหดร้ายของประเทศนี้ค่ะก่อนที่เราจะออกไปสำรวจกันมินจะเล่าประวัติของเอนเวอร์โฮจาให้ฟังก่อนว่าเขาเนี่ยเป็นใครมาจากไหนค่ะเอนเวอร์โฮจานะคะเกิดในครอบครัวชนชั้นกลางได้รับการศึกษาแบบตะวันตกแบบฝรั่งเศสค่ะพอเรียนจบแล้วก็ได้รับทุนการศึกษาเพื่อไปศึกษาต่อที่เมืองมงเปลียที่ประเทศฝรั่งเศสและที่นั่นเองนะคะเขาเริ่มให้ความสนใจในเรื่องการเมืองเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งลัทธิมาร์กซิสต์ค่ะจนต่อมาในปี 1939 นะคะประเทศอิตาลีเข้าบุกยึดประเทศอัลเบเนียแล้วก็ยึดไปเป็นส่วนหนึ่งของประเทศของตัวเองค่ะตอนนั้นเอนเวอร์โฮจาเนี่ยเขาก็เดินทางกลับมาที่บ้านนะแล้วก็เข้าร่วมกับกลุ่มคอมมิวนิสต์ใต้ดินเพื่อต่อสู้กับลัทธิฟาสซิสต์ของอิตาลีค่ะในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2หลังจากที่ประเทศอัลเบเนียได้รับอิสรภาพจากเยอรมนีแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ขึ้นเป็นผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์แล้วก็เริ่มขึ้นมามีอำนาจปกครองประเทศอัลเบเนียในฐานะของผู้นำพรรคแรงงานหรือ LPA ค่ะในตอนนั้นเอนเวอร์โฮจาในวัย 34 ปีนะคะเขามีความเชื่อมั่นในการที่จะสร้างประเทศอัลเบเนียให้เป็นยูโทเปียแบบสังคมนิยมเป็นประเทศที่ไม่มีความเหลื่อมล้ำไม่มีความยากจนทุกคนอยู่กันอย่างเท่าเทียมและจะทำให้สำเร็จได้เขาเชื่อว่าประเทศจะต้องสามารถพึ่งพาตัวเองได้และสามารถปกป้องจากการแทรกแซงจากชาติอื่นได้ค่ะและด้วยความคิดนี้เอนเวอร์โฮจาก็สั่งปิดประเทศอัลเบเนียตัดความสัมพันธ์กับประเทศรอบข้างทีละประเทศตั้งแต่ปี 1944 จนถึง 1985 ทำให้ประเทศอัลเบเนียเหมือนถูกหยุดเวลาเอาไว้ไม่ต่างอะไรกับประเทศเกาหลีเหนือเลยค่ะเรื่องราวของประเทศอัลเบเนียและหนึ่งในผู้นำที่โหดร้ายที่สุดในยุโรปกับบังเกอร์กว่า 750,000 แห่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราออกไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะเรากำลังเข้ามาในเซ็นเตอร์ของทีราน่านะคะเพราะว่าที่นี่นะคะนายกรัฐมนตรีชอบ Thousand Shades of Red นะคะตึกมันก็จะเป็นเนี่ยสีประมาณเนี้ยเพราะว่าเขาเป็นอาจารย์ด้านฝ่ายอาร์ตมาก่อนนะบังเกอร์กลางเมืองเลยค่ะนะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่บังเกอร์แรกนะคะ ซึ่งตั้งอยู่กลางเมืองแล้วตอนเนี้ยก็กลายเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วค่ะบอกว่าพาริสเตอร์ที่นี่นะคะเป็นไฟน์อาร์ตมาก่อนนะคะเขาก็จะระบายสีเมืองตามแบบที่เขาชอบอะก็คือสีอะไรชมพูต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าในช่วงที่อัลเบเนียปกครองโดยกษัตริย์เนี่ยนะคะตึกเนี่ยจะสูงแค่3ชั้นเท่านั้นในทิเดียนาน่ะแต่พอกษัตริย์ล้มลงไปใช่ไหมแล้วก็ปรับมาเป็นพรรคคอมมิวนิสต์นะคะตึกก็จะสร้างประมาณ4ชั้นสูงสุดก็คือ9ชั้นซึ่งไม่น่าแปลกใจเขาไว้สำหรับให้คนอยู่เหมือนเป็นคนงานอะไรแบบนี้ค่ะอย่างตึกสีชมพูตอนแรกจริงๆมันควรจะเป็น3ชั้นแต่เขาก็ต่อเติมขึ้นมาเป็นชั้นที่4เนาะในช่วงคอมมิวนิสต์แล้วก็พวกตึกเรสซิเดนต์ต่างๆที่อยู่รอบๆอะค่ะที่ดูเก่าๆอันนี้ก็คือเป็นแบบคอมมิวนิสต์หมดเลยนะตรงนี้นะคะคือตึกที่สูงที่สุดในยุคคอมมิวนิสต์ก็คือ9ชั้นค่ะบอกว่าให้มินระวังนิดนึงนะคะถ่ายเถยอะไรที่นี่นะเพราะว่าเขาอาจจะคิดว่าเราเป็นสายลับตรงนี้จะเป็นถนนคนเดินนะคะที่เดียวของทิราน่านะมันจะมีตึกของสมัยออตโตมันอยู่ตรงนู้นด้วยนะคะแล้วก็หันไปฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบตึกสมัยใหม่เลยเห็นไหมในเมืองมันก็จะผสมผสานนะระหว่างยุคออตโตมันยุคกษัตริย์ยุคคอมมิวนิสต์แล้วก็ยุคปัจจุบันก็คือสมัยใหม่ค่ะคือบังเกอร์แห่งแรกที่เรามาเจอกันนะคะตั้งอยู่กลางเมืองเลยกลางขนาดไหนก็คือกลางประมาณเนี้ยดูรอบๆนะคะนี่ค่ะ Qualificare Republikën Popullore të Shqipërisë, komploti kriminal, udhëstoj, fundahie. เขาจะได้สั่งสร้างบังเกอร์ถึง 750,000 แห่งทั่วประเทศนะถามว่าเยอะไหมนะคะ ก็จะลองเทียบให้กับฮิตเลอร์แล้วนะฮิตเลอร์ตอนนั้นสร้างแค่ 25,000 แห่งค่ะโฮจ้าจริงๆเขามองว่าตัวเองอ่ะคือรัฐสังคมนิยมที่สมบูรณ์ที่สุดขณะที่ประเทศอื่นๆอ่ะมันถูกทำลายไปแล้วทำให้เขามองว่าที่เนี่ยมันคือด่านประการสุดท้ายของสังคมนิยมที่ทุกคนต้องการจะบุกเข้ามายึดอำนาจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมเขาถึงสร้างบังเกอร์เยอะขนาดนี้แล้วก็ใช้งบประมาณ 10% ของงบประมาณของประเทศทั้งหมดซึ่งก็คือเยอะมากค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในที่แรกกันตอนนี้ก็คือบังเกอร์เนี้ยกลางเมืองถูกเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะไปค่ะความลึกของบังเกอร์นี้ประมาณ3 เมตรเองนะคะเรามาข้างในแล้วค่ะที่นี่นะคะก็จะเป็นเหมือนเป็นบังเกอร์สำหรับ operational นะก็คือเป็นเหมือนที่เวลาสมมติเกิดมีบอมอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะคนใหญ่คนโตเขาก็จะมาหลบในเนี้ยแล้วก็มาบัญชาการในเนี้ยคล้ายๆที่อเมริกาเวลามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะพาไปหลบในบังเกอร์นี่ถูกไหมแต่อันเนี้ยจะไม่ได้เป็นอันที่ป้องกันนิวเคลียร์ได้นะที่ป้องกันนิวเคลียร์ได้จะอยู่อีกที่หนึ่งนอกเมืองซึ่งเดี๋ยวเราจะไปค่ะโดยในนี้นะคะก็จะมีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับตำรวจอะไรต่างๆการก่อตั้งตำรวจตั้งแต่สมัยอัลเบเนียได้อินดิเพนเดนต์ในปี 1912 ค่ะก็ไล่มาจะไม่ได้ใช่เฉพาะช่วงยุคคอมมิวนิสต์นะคะชื่อนี้เป็นชื่อที่น่ากลัวมากๆนะโฮจ้าเนี่ยเขาสร้างหน่วย Security ขึ้นมาเพื่อคอยสอดส่องดูแลประชาชนนะไม่ว่าจะเป็นการดักฟังโทรศัพท์แอบถ่ายรูปดักฟังเสียงขโมยจดหมายต่างๆแล้วก็สร้างสังคมให้ทุกคนน่ะสามารถรายงานกันเองในตอนนั้นเนี่ยนะคะเพื่อนบ้านก็รายงานเพื่อนบ้านเพื่อนร่วมงานรายงานเพื่อนร่วมงานคนในครอบครัวเดียวกันก็รายงานคนในครอบครัวเดียวกันค่ะที่เป็นแบบนั้นนะคะเพราะเขากระตุ้นให้มันเกิดความคิดที่ว่าถ้ามีใครสักคนที่ทำผิดเนี่ยนะคนรอบตัวก็จะโดนหมดค่ะคนมันคือแบบนี้ดักฟังต้มกระดูกข้างในเป็นแบบนี้เลย
ด้านหน้าคือการที่ security นะคะเขาก็พยายามเข้าไปอยู่กับประชาชนนะเพื่อให้เป็นส่วนสอดแนมให้เขาอะประชาชนตอนนั้นคงไม่รู้ว่าหน่วยนี้คือโหดที่สุดและเป็นภัยต่อเขามากนี่คือคุกทั้งหมดที่อยู่นะคะอ๋อที่มีโหดสุดเพราะว่ามีเด็กอยู่ด้วยนะคะเด็กมาจากไหนก็คือลูกของฝ่ายศัตรูนั่นแหละก็ถูกเก็บไว้ที่เนี่ยเทเปเลเน่ No, but I mean, this is another prison, not Tibet. นี่คือสถานการณ์ในแคมป์เทเปเลนาที่เล่าให้ฟังอะที่เป็นที่ที่กักกันเด็กไว้ด้วยนะคะเขาก็บอกไว้เลยว่าเนี่ยแม่นะคะคนหนึ่งนะคะมีลูก6 คนค่ะ5 คนเสียชีวิตค่ะเวลาที่เขาฆ่าใครทิ้งไปแล้วนะคะเขาก็จะลบคนคนนั้นจากประวัติศาสตร์นะคะลบอย่างนี้เลย อุปกรณ์กล้องสมัยก่อนนะเหมือนปืนเลย ใหญ่กว่ากล้องไหมเนี่ยภาพถ่ายนะเป็นเหมือนหลักฐานเพื่อเอาผิดศัตรูทั้งหลายนี่คือเป็นกล้องโฮจาห้องนอนของมินิสเตอร์นะคะจะเข้าไปดูกันก็ดูแบบธรรมดาดีนะไม่หรูหราพอพกันด้าจากเพลงค่ะเนื้อหาของเพลงแล้วเกี่ยวกับชีวิตอันแสนสุขในอัลเบเนียค่ะ This is a song about how it was just beginning to baby. เราออกมาแล้วนะคะจากบังเกอร์แรกนะหนักเหมือนกันนะคะแต่มีคำหนึ่งที่มินชอบนะคือคำว่าปีศาจจะก่อตัวขึ้นในมนุษย์ที่คิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นค่ะนั่นก็คือเอนโดโฮจาเองค่ะใครที่คิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นก็ต้องระวังไว้นะคะปีศาจมันกำลังก่อตัวขึ้นแล้วค่ะตอนนี้ค่ะเรามุ่งหน้าไปทางใต้ของทิรานาซึ่งเป็นเมืองหลวงของอัลบาเนียเนี่ยนะคะโดยที่นี่นะคะเขาจะเรียกว่าเดอะบล็อกค่ะซึ่งเป็นเหมือนพื้นที่พิเศษเป็นโลกอีกใบในอัลบาเนียยุคคอมมิวนิสต์นะคะโดยจะเป็นที่อยู่ของเอนโดโฮจาแล้วก็พวกข้าราชการระดับสูงค่ะซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ Yeah, see those songs? เดอะบล็อกแล้วนะคะตรงนี้ค่ะซึ่งตอนนี้ข้างในมันก็จะมีทั้งตึกใหม่แล้วก็ตึกเดิมนะคะ And here on both sides. This is all the blocks. Where is the house of Enver Hoxha? Yeah, we're going there. Not what it is. You see This that? is this house? Yeah, that's one. Wow. Go around. ด้านหลังที่เห็นเนี่ยนะคะก็จะเป็นบ้านของเอนโดโฮจาซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าเดอะบล็อกค่ะมันถือว่าเป็นโอเอซิสของอัลบาเนียเป็นโลกอีกใบที่ชาวอัลบาเนียตอนนั้นไม่มีใครรู้เลยว่ามีอยู่จริงค่ะโดยในพื้นที่นี้นะคะก็จะมีทั้งคลับร้านอาหารโรงพยาบาลที่มีหมอจากตะวันตกเข้ามามีโรงหนังที่มีหนังที่ถูกแบนมีห้องสมุดที่มีหนังสือที่ถูกแบนโดยคนที่อยู่ในนี้นะคะก็คือเอนโดโฮจาแล้วก็คนสนิทของเขาพวกข้าราชการชั้นสูงค่ะมันจะมีกฎแปลกๆอยู่ข้างในนี้นะคือทุกคนในนี้จะต้องแต่งงานกันเองไม่สามารถออกไปแต่งนอกคอมเพลนี้ได้ถ้าแต่งนอกคอมเพลนะคะคนคนนั้นก็จะถูกฆ่าครอบครัวเขาก็จะถูกฆ่าทิ้งค่ะ ด
ในตอนนั้นเนี่ยนะคะการนับถือศาสนาไม่ว่าศาสนาไหนก็เป็นที่ต้องห้ามนะนักบวชจากศาสนาเนี่ยนะคะก็สามารถจะโดนจับไปฆ่าทิ้งได้หมดเลยนะคะอย่างคุณที่ชื่อว่าลาเซอร์ชันโตคานะซึ่งเป็นนักบวชคาทอลิกค่ะเขาก็เป็นคนแรกที่ถูกสังหารเลยนะนอกจากนั้นนะคะถ้าใครเนี่ยมีฐานะหน่อยหรือมีครอบครัวอยู่ต่างประเทศก็จะโดนเพ่งเล็งคนที่มีการศึกษาก็ไม่รอดเหมือนกันค่ะเขาบอกว่าหลังยุคของเอนเดอร์โฮจาเนี่ยนะคะคนส่วนใหญ่ก็จะการศึกษาจบแค่ระดับมัธยมเองโดยในเวลาตลอด 45 ปีที่เอนโดโฮจาอยู่ในอำนาจเนี่ยนะคะก็มีคนกว่า 1,500 คนถูกจับบางส่วนเนี่ยนะคะก็ถูกส่งไปค่ายกักกันอะไรเงี้ยไปทำงานหนักแล้วก็มีคนประมาณ 6,000 คนค่ะที่ถูกสังหารโดยข้อหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะในเดอะบล็อกนะคะก็จะแบ่งเป็น2ฝั่งนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นถนนตรงกลางซึ่งในตอนนั้นเนี่ยคนของอัลเบเนียเนี่ยนะคะชาวอัลเบเนียห้ามเข้าใกล้เลยนะแบบไม่มีใครเห็นเลยว่าในเดอะบล็อกหน้าตาเป็นยังไงค่ะจนกระทั่ง1991ที่คอมมิวนิสต์แตกนี่แหละค่ะทุกอย่างก็เปิดเผยตรงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเป็นจำนวนมากนะมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของอัลเบเนียค่ะนี่ก็บังเกอร์อีกแห่งนะคะอยู่ในสวนสาธารณะกลางเมืองเลยค่ะนะครับเรากำลังจะออกไปนอกเมืองนะเราจะไปดูบังเกอร์อื่นๆอีกที่กระจายอยู่ทั่วประเทศนะคะถนนเล็กลงเรื่อยๆนะคะตอนนี้เราอยู่ในเขตทหารเก่านะคะถนนนี้ก็เป็นถนนสู่ค่ายทหารนะ This is one of the tunnels. เรามาอยู่ตรงเหมือนคือในเนี้ยมันจะเป็นค่ายทหารเก่าของคอมมิวนิสต์นะคะที่เห็นด้านหลังที่เป็นน้ำเนี่ยก็จะเป็นสำหรับเก็บน้ำเอาไว้กินไว้ใช้นะคะในนี้ก็จะเป็นค่ายที่อยู่ของทหารต่างๆนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็ถูกเปลี่ยนมาเป็น ฟาร์มทำร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่ะอันนี้นะคะคืออุโมงค์ที่บอกนะคะจากที่สมัยก่อนเคยเก็บพวกอาวุธยุทโธปกรณ์นี่ก็เก็บอุปกรณ์ทำไร่ทำนาค่ะนี่เราใช้สำหรับปั่นน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณ20 เมตรนะคะผนังก็ออริจินอลเลยนะอุโมงค์แห่งที่3ค่ะที่นี่น่าจะมีประมาณ4อุโมงค์นะคะคืออันที่4ค่ะนี่ค่ะคือที่กินข้าวของเราน่ารักมากเลยค่ะเราก็ไปเดินบนจากนู้นตั้งนานอยู่ข้างล่างค่ะแล้วมันก็เป็นสวนสวยเนาะเป็นโยเกิร์ตของเชฟเพิร์ดนะคะ Which means, Gazoor which means Gazoor be happy, be merry, and good to find you here, and welcome. อร่อยมากเลยนะคะ Ja, men jag försöker fråga. Vi går till Jake där så vet du. Hon ska bli där. เป็นโยเกิร์ตที่ Ja, ja, ja. ดีมากค่ะไอรันแต่ว่ามันจะแบบบางเบากว่านะอันนี้คือเฟรชนะอันนี้คือแบบปรุงรสมาโอเค
เราจะกินข้าวแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะชิมให้หมดทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้ไม่รู้คืออะไรนะคะ มันคืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ Zit je nog daarmee? อันนี้นะคะคือฟักทองไข่ชีส แล้วก็ทอดค่ะ คุ้งกุลอร่อยมากค่ะทุกคนเรคอตต้าชีสคือดีมาก Doe mij dit schip. Dat wordt een... ซันดรายโทเมโต้ก็ดี so she make her own cheese as well like Ja, ja. really nice เป็นอาหารง่ายๆที่อร่อยมากนะคะข้างหน้านะคือทะเลอาดริอาติกซีแล้วนะคะแพะเต็มเลยตอนนี้เรามาอยู่ทางตะวันตกของทิราน่านะคะ ที่เมืองที่ชื่อว่าดูเรสซึ่งเป็นเมืองท่าของที่นี่นะโดยเมืองนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะที่กำลัง up and coming เลยค่ะคนก็จะมาเที่ยวกันเพราะบอกว่ามันถูกกว่าในยุโรปไงแล้วก็อยู่บนทะเลอาดริอาติกซีซึ่งสวยมากๆนะคะแต่ว่าก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แล้วนะแต่ที่เราเดินตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ของโบสถ์ค่ะเวลาเข้ามาต้องจ่ายเงินเข้ามานะก็จะมีโบสถ์อยู่ข้างหน้านะคะแล้วก็ทะเลอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีบังเกอร์อยู่ข้างหน้าเรียกว่า Beach and Bunker ก็อยู่ด้วยกันเลยเราไปสำรวจเลยค่ะตรงนู้นเห็นไหมคะคือบังเกอร์แล้วค่ะนะคะนับดูได้4 อันนะคะเราจะลองดูกันว่ามีอันไหนเข้าไปสำรวจได้ไหมนะคะเนี่ยเจอละนี่เราลองเข้าไปดูเนี่ยเป็นแบบนี้เราเข้ามาอยู่ในบังเกอร์ที่ตั้งอยู่ริมทะเลนะคะโดยบังเกอร์เหล่านี้นะคะสร้างขึ้นนะก็เพื่อปกป้องการลุกรานจากประเทศทุกประเทศรอบๆเขาเลยนะสำหรับเอนเวอร์โฮเจอร์เนี่ยนะคะเขาเป็นผู้นำที่มีความหวาดระแวงสูงมากคิดว่าที่นี่แหละคือป้อมปราการสุดท้ายของยูโทเปียแห่งสังคมนิยมที่ทุกคนต้องการบุกเข้ามาทำลายนะนึกภาพนะคะอย่างบังเกอร์ขนาดเล็กที่เราอยู่ในนี้นะคะค่าก่อสร้างประมาณเท่ากับอพาร์ตเมนต์2 ห้องให้ประชาชนอยู่ได้ค่ะถึงแม้ว่าตอนนั้นประเทศอัลเบเนียจะยากจนมากอยู่แล้วนะคะแต่ปืนก็สำคัญกว่าขนมปังนะการป้องกันประเทศสำคัญกว่าความเป็นอยู่ของประชาชนค่ะเขาสร้างบังเกอร์เพื่อกันคนนอกเข้ามาถูกไหมแต่ในขณะเดียวกันนะเขาก็มีการล้อมรั้วไฟฟ้าตามชายแดนประเทศเพื่อไม่ให้คนออกค่ะและรั้วไฟฟ้าเหล่านี้คือโดนช็อตก็คือตายเลยนะนอกนั้นก็ยังมีแบบกองกำลังตำรวจทหารต่างๆนะถ้าใครเข้าใกล้ชายแดนปุ๊บก็สามารถถูกยิงตายได้เลยค่ะนั่นก็คือชีวิตของชาวอัลเบเนียตอนนั้นประมาณ40 กว่าปีในสมัยของโฮจาค่ะมองตรงนี้สวยมากเลยสวยจริงก็พังไปแล้วนะคะสภาพก็เหลือเท่านี้
สมัยก่อนนะคะตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่จอดเรือรบนะคะมีพวกยิงตอร์ปิโดนะคะแล้วเขาก็จะมีเนี่ยค่ะเป็นอุโมงค์นะไว้สำหรับแบบส่งน้ำมันดูแลแล้วก็เก็บเรือค่ะเพื่อไม่ให้เรือถูกทำลายค่ะเขาบอกอุโมงค์เนี่ยเป็นตัวยูเดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปดูนะคะจากอุโมงค์รบเป็นบาร์แล้วตอนนี้เข้าไปกันค่ะนี่เป็นแมเนเจอร์นะคะมันประหลาดมากเลยค่ะจากอุโมงค์รบนะคะตอนนี้ก็คือรัฐบาลเขาก็ขายให้เอกชนนะเพราะเหมือนแบบไม่ได้ใช้แล้วเลยก็ขายให้เอกชนก็มาทำบาร์ทำร้านอาหารอะไรก็ว่าไปค่ะมันก็เป็นการอยู่กับความทรงจำเก่าๆด้วยการเติมความทรงจำใหม่ๆเข้าไปนะคะเจ๋งมากเลยโอเคว้าว Oh, so dark. Yeah. Okay, thank you. Okay, there's a hole. For munition. Munition military. Yeah. Oh. งงไปหมดว้าวเจ๋งมากเลยทุกคนเดี๋ยวบินโดรนซะหน่อยหลายคนจะถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมรัฐบาลไปเนี่ยเขาไม่เอาพวกซากบังเกอร์นี้ออกเก็บไว้เป็นอนุสรณ์สถานเหรอบอกเปล่าค่ะก็อยากเอาออกอยู่แต่ว่ามันยากนะเพราะว่าบังเกอร์มันสร้างมาเพื่อป้องกันระเบิดด้วยถูกไหมดังนั้นการจะเอาออกก็คือต้องเอาเหมือนระเบิดอะใส่เข้าไปด้านในระเบิดตุ้มแล้วก็ต้องเคลียร์พื้นที่ซึ่งมันก็ใช้เงินมหาศาลมากนะคะก็เลยคิดว่ามันเจ้าบังเกอร์เหล่านี้ก็คงจะอยู่ต่อไปเรื่อยๆค่ะอยู่ทั่วประเทศเลยเรามาถึงบังเกอร์สุดท้ายของวันแล้วนะคะบังเกอร์แห่งนี้นะคะตั้งอยู่ริมทะเลเลยค่ะริมหาดนักท่องเที่ยวหัวโลพัทยาแล้วก็มีบังเกอร์เลยเป็นบังเกอร์ขนาดใหญ่มากนะแล้วก็สวยมากเวลาพระอาทิตย์ตกค่ะในช่วงเวลาพระอาทิตย์ตกอย่างนี้นะคะมันก็จะมาเล่าเรื่องจุดสิ้นสุดของเอมเบอร์โฮจาให้ฟังค่ะเขาก็สิ้นสุดคล้ายๆกับทุกคนนะคะคือการเสียชีวิตลงในปี 1985 ค่ะหลังจากที่เขาเสียชีวิตเนี่ยก็ได้มีการไว้อาลัยทั่วประเทศนะ
แล้วก็มีการจัดงานศพอย่างยิ่งใหญ่ตลอดเวลา 7 วันค่ะคล้ายๆกับในเกาหลีเหนือแบบนั้นเลยค่ะสำหรับคนส่วนใหญ่ในประเทศนะการสูญเสียเอ็นเวอร์โฮจามันเหมือนการที่โลกทั้งใบแตกสลายอ่ะเขาไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเพราะสำหรับเขาอ่ะเอ็นเวอร์โฮจาเหมือนผู้นำเหมือนคนดูแลคนที่ปกป้องอัลเบเนียไว้ไม่ให้กองกำลังต่างชาติเข้ามายึดคือคนที่ดูแลประชาชนSecurity คือกองกำลังที่ก่อตั้งมาเพื่อสร้างความปลอดภัยคือสำหรับคนที่อยู่ใน propaganda มาอย่างเนิ่นนานอยู่ในโลกอีกใบมาอย่างนานน่ะเขาเชื่อจริงๆว่าผู้นำคนนี้คือผู้นำที่ดีที่สุดของเขาอะเพราะฉะนั้นทุกคนออกมาร้องไห้ออกมาเสียใจมากๆเลยนะแต่ก็จะมีบางกลุ่มที่เขารู้ความจริงเนี่ยนะคะเขาก็ยังต้องเสแสร้งร้องไห้อยู่ดีเพราะว่าไม่ให้ตัวเองมีอันตรายค่ะหลังจากเอ็นเวอร์โฮจาเสียชีวิตเนี่ยนะคะพรรคคอมมิวนิสต์ก็ดำเนินต่อไปได้อีกเพียงแค่6 ปีเท่านั้นเองแล้วก็ล่มสลายลงค่ะสิ่งที่เอ็นเวอร์โฮจาแล้วก็พรรคคอมมิวนิสต์ได้ทิ้งเอาไว้นะคะก็คือประเทศอัลเบเนียกลายเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดเป็นลำดับ3ของโลกค่ะไม่ใช่ของยุโรปนะของโลกค่ะแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยเกิดภาวะสมองไหลนะคนเนี่ยอยากโยกย้ายออกไปต่างประเทศเยอะมากนะคะเพราะว่าเขาอยู่ที่นี่มันไม่ไหวถึงขณะตอนนี้เองนะถือว่าเศรษฐกิจก็ไม่ได้ดีมากนะคะแล้วพรรคที่เข้ามาปกครองของอัลเบเนียตอนนี้ก็เป็นโซเชียลิสต์ค่ะก็คือสืบทอดมาจากเอ็นเวอร์โฮจาเช่นกันค่ะแล้วมันก็มีการคอร์รัปชันอะไรอีกมากมายนะคะอนาคตของอัลเบเนียมันจะเป็นยังไงก็ไม่มีใครรู้ค่ะและนี่แหละค่ะคือเรื่องราวของผู้นำที่ถือว่าโหดร้ายแล้วก็บ้าคลั่งที่สุดคนหนึ่งในยุโรปค่ะ